สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนบรรจุน้ำ6ลิตรนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วเราจะใช้ส่วนของแกลลอนมาใช้ทำงานในครัวกันครับเป็นลักษณะของที่แขวนติดผนังใส่แขวนผ้าเช็ดมือกันครับดีกว่าทิ้งไปนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอน6ลิตรแกลลอนพลาสติกครับผม